อันนั้นโลละ25จ้าเลือกได้จ้าป้าเถื่อน ใครรับประกันเลยจ้าเบิ่งแน่พี่น้องเจ้าเบิ่งอึ่งน่ะเต็มตลาดอันต้องโลจักบาทก็เอ้ยค่ะอึ่งนี่จ้า3กับโลละ25จ้าค่ะ300กับโลละ200 250อันไข่นี่บ่300พี่โอ้ยคุณน่ะให้แม่พี่น้องไข่ทุกตัวว่าซั่นไข่ทุกตัวไข่ทุกตัวน้องตาเบิ่งแน่อึ่งตาเบิ่งแน่อึ่งเต็มตลาดอันนี้ตลาดสมเด็จเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากอึ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่งแข้งเนาะเอ้ยที่ข่อยซื้อน้ำเจ้าโลจักบาทก็เฮือนนี่อันนี้โลจักบาทเจ้าขายตอนอันนี้2,000โอ้ตอนนั้นน้องซื้อน้ำเจ้า1,900เนาะจ้าเดี๋ยวมื้อนี้ จ